ช่องมาชาแนลวันนี้เราจะสอนครับเครื่องบินคลาสสิกแรกพับขึ้นกระดาษพับไปแล้วนี่ครับพับง่ายๆขึ้นกระดาษพับไปเราให้เอามุมตรงนี้มาชนกับตรงนี้นะครับตรงกลางลิงก์ตรงนะครับลิงก์ไม่ตรงก็จะดูแบบชัดๆเลยโอ้ชัดถ้าไม่ชัดไม่เป็นไรนี่แล้วก็ลูสแล้วก็ลูได้ปะเอ็มนี่เลยเรื่อยๆนี่นะครับนี่ชูครับให้ตรงแล้วก็รีจะเข้าเลยครับเหมือนกันตรงนี้ก็ทำเหมือนกันเลยครับพับมาพับเข้าให้มันตรงกันนะครับตรงกันรูดนี่อันนี้ตรงรูดถ้าเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับได้สักประมาณนี้ละโอ้อันนี้แล้วเราก็พับอันนี้เลยประกบกันแบบนี้ประกบกันอย่างนี้เอาตัวครับประกบปุ๊บก็รีดให้เนี้ยรีดทีนี้ได้แล้วง่ายไหมพับปีกครับพับง่ายครับพับปีกบางๆนะพับเลยชืบพับแบบนี้วันนี้ไปหันไปข้างหนึ่งพับเหมือนกันครับให้ตรงกันให้เท่ากันเหมือนเดิมครับนี่ครับเท่ากันรูดได้แล้วเสร็จแล้วเราจะได้เครื่องบินหน้าตาประมาณนี้นะครับเรามาลองปลากันนะครับนี่นะครับเราลองปลานะครับลองปลาซูไปดูแล้วโคตรแรงเลยแรงมากคลิปสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับบ๊ายบาย